ายการ Food Truck Battle Season 2 เปิดซีซั่นใหม่ไปกับพวกเขาเหล่านี้ Food Truck Battle Thailand Season 2 ศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแข่งขันขายอาหารที่ทุ่มกันสุดตัว Food Truck Battle Thailand Season 2 ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 35 เริ่ม 2 ตุลาคมนี้ทางช่อง 8